ธอนิ่งเกินไปแล้วนะเห็นไหมเธอเห็นหน้าตัวเองไหมเนี่ยฮะเหลืองก็มองหามือ ก็มองหาเสียงแปลกนี่ดูสิ เนี่ยไอ้เอ็น ไหน น่ารัก อ๋อ นี่เพราะอ้าปากไง อ๋อเข้าใจ แม่เข้าไป ดินมันไม่ห้าปาก